ฮะร่องน้ำร่องหลอดเล็กๆนะฮะข้างนาน้ำท่วมฮะนี่จะเป็นนาน้ำท่วมไปหมดแล้วครับก็ใช้กบยางครับค่อยๆเคาะค่อยๆลากเอามีตัวก็ซัดเข้าไปครับกัดไม่ระแวงครับดีมากโอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสุดยอดครับกบยางแก้คัน